ไข่จูทะเลไหมมีนะจูทะเลเนาะเขาใช้ทำอะไรกินเนี่ยก็จะทำสดๆเหมือนกับปลาหมึกสดกินสดใช่ว่าๆโอ้ยเอานี่นะฮะเราต้องลองจูกับปลิงทะเลกินอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยโอ้โหดูจูขอจับหน่อยเหมือนมากอ่ะเฮ้ยมาดูจูนะผู้ชมโอ้ยนึกถึงภาพตอนนั้นเลยผู้ชมตอนโดนตัดเลยพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวก่อนผู้ชมครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมมีแอปพลิเคชันดีๆมาฝากนะครับสำหรับใครที่เครื่องโทรศัพท์ช้าคอมแฮงก์บ่อยๆนะครับแอปนี้สามารถช่วยคุณได้ครับชื่อว่าแอป Knox Security นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีอยู่หลายฟังก์ชันนะครับอย่างเช่นฟังก์ชันการล้างขยะครับอะไรที่เราโหลดเข้ามาแล้วไม่มีประโยชน์ที่เป็นขยะแอปนี้ก็สามารถขจัดออกไปได้เลยนะครับผู้ชมครับโอ้ผมว่ามันเท่มากเลยครับนี่ดูการล้างของเขาครับนี่ก็จะสแกนไปแล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันครับคือฟังก์ชันสแกนไวรัสตัวนี้เด็ดมากครับเครื่องเราไปโหลดอะไรมาหรือว่าเราโหลดมาโดยที่เราไม่รู้ว่าเป็นแอปอะไรหรือว่าอะไรที่เป็นไวรัสตัวนี้ก็สามารถสแกนไวรัสให้เครื่องเราอย่าลืมครับแอปนี้ฮะดาวน์โหลดยังไงล่ะครับมาดูวิธีการดาวน์โหลดนะครับเราก็เข้าไปที่ Google Play นะครับพิมพ์คำว่า Knox Security ครับนี่พิมพ์แล้วก็โหลดเข้ามาเลยครับโหลดเข้ามาไว้ในเครื่องแล้วก็ช่วงนี้ทางแอปพลิเคชันนะครับเขามีโปรโมชั่นให้กับคนที่ใช้แอปนี้นะครับเมื่อดาวน์โหลด Knox Security เสร็จนะครับก็ให้5ดาวแล้วก็คอมเมนต์พร้อมกับติด Hashtag Knox นะครับทางทีมงานจะเลือก10คอมเมนต์ที่ดีที่สุดแล้วก็แจกรางวัลตามนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่28มิถุนายนจนถึง1กรกฎาคมนะครับและก็จะมีการประกาศผลในวันที่2กรกฎาคมนะครับผู้ชมครับสวัสดีครับผู้ชมครับผมพี่พงษ์ลาซอนะครับตอนนี้อยู่บนประเทศเกาหลีนะครับผู้ชมครับเราจะมากินอาหารเกาหลีกันนะครับก็ขับรถมาประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับลงทางด่วนมาก็เจอแล้วครับคนมาเกาหลีไหนครับเกาหลีนี่แหละครับเดี๋ยวผมไปหาเดินว่าร้านไหนจากบ้านมาก็ประมาณชั่วโมงนึงนะลงทางด่วนมาก็ถึงเลยแบบไหนเป็นเกาหลีแท้ๆเลยครับมาตามหาอาหารแบบเกาหลีเลยโอ้ยน่ากินนะน่ากินบอกความจริงเลยแล้วกันครับผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่สุขุมวิทแถวสุขุมวิท15แถวนาอโศกระหว่างนี้นะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าโคเรียทาวน์หรือว่าเป็นแหล่งรวมความเป็นเกาหลีที่อยู่ในถนนสุขุมวิทที่ในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเหมือนขนาดไหนครับสังเกตว่าจะมีร้านอาหารเกาหลีเต็มไปหมดเลยไปดูด้านหน้าก่อนผมพาเดินเข้ามาดูด้านหน้านะครับเราจะมากินแบบกิมจิจริงๆแบบว่าคนทำร้านอาหารที่นี่ก็เป็นคนเกาหลีเจ้าของร้านก็เป็นคนเกาหลีของเกาหลีแท้ๆวัตถุดิบมาจากเกาหลีเลยนี่ฮะมันจะเป็นโซนเลยนะผู้ชมอันนี้เป็นถนนสุขุมวิทก่อนอ่ะนี่ถนนสุขุมวิทถ้าใครอยากไปกินอาหารเกาหลีแท้ๆเลยอยากมาเกาหลีตรงนี้ก็เหมือนมากผมว่านะมองเข้ามามันจะเหมือนอยู่เกาหลีเลยพอมองเข้าไปผู้ชมเห็นไหมตัวหนังสือโซนเนี้ยเป็นร้านอาหารเกาหลีทั้งหมดเลยส่วนมากก็คนเกาหลีใช่ไหมป้าเกาหลีมากเดี๋ยวเราไปกินอาหารเกาหลีก่อยบะหมี่ได้พี่น้องกินก่อยบะหมี่ได้มีแต่อาหารเกาหลีนี่เดี๋ยวเข้าไปโซนนี้ก็จะเป็นโคเรียทั้งหมดเลยโคเรียคาเฟ่รีสอร์ทไล่มาเดี๋ยวผมจะหาร้านสักร้านเราทานอะไรดีอยากกินจูเกาหลีมีไหมใครทำเกาหลีเพราะว่าเราไม่นัดไม่ได้อะไรเรามาเลยบุกเลยอันนี้ผมมาแบบว่าไม่ได้นัดร้านมาแบบว่าคือเรามาถ่ายแบบเรียวๆเลยนะครับผู้ชมจังบอลไปดูจังบอลดิสวัสดีครับจูทะเลเกาหลีเอาเป็นบาร์บีคิวอ๋อเป็นใครอ๋อบะหมี่เนาะบะหมี่จ้ะนี่ร้านไหนพี่น่าจะเป็นร้านเดินเข้าไปข้างในจะเป็นโจบันนาจิเดี๋ยวเรามาหาไข่หำเกาหลีนะฮะมีไข่จูทะเลไหมมีนะโอเคผมกำลังตามหาจูอยู่มากครับเพราะว่าอะไรจะไปได้นี่เห็นไหมส่วนมากคนเกาหลีมาเปิดร้านอาหารเองผู้ชมอันนี้ปลาโบแรโอ้ยเป็นปลาหมึกเขาบอกว่าร้านต้องมีตู้อยู่หน้าร้านอ๋อนี่ไงนั่นนี่แหละ
คุยพี่น้องคุยเกาหลีนี่จริง เหมือนจริงๆนะ ๆเคยเห็นนะเปิดหรือยังครับเปิดแล้วบ่มีเจ้าของร้านสวัสดีครับ เป็นคนเกาหลีจริงนะผู้ชมมีร้านชื่อว่าร้านบูซานนี่เจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีไหมใช่แล้วเราเกาหลีไหมใช่คนมาไหนคนลาวคนลาวคนเวียงคนจากข้างไหนสวรรค์เขตอ๋ออันนี้เขาคืออะไร แฮซัม ฮะ แฮซัม แฮซัม ใช่ แปลว่าจูทะเลเนาะ ใช่ เขาใช้ทำอะไรกินเนี่ย ก็จะทำสดๆเหมือนกับปลาหมึกสด กินสด ใช่ว่า ๆโอ้ยแฮซัมมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้ยจะเป็นยังไงวะตัวละเท่าไหร่ถ้าเรากินเนี่ยขายเป็นตัวหรือว่าเป็นชุด จาน เป็นจานนะแล้วนี่แหละครับนี่ปลา อันนี้จะเป็นปลาตาเดียวค่ะอันนี้ชื่อร้านอะไรคะ จูบานัจิมีบรรยากาศร้านด้านล่างอันนี้ด้านบนมี2ชั้นนะฮะเกาหลีไหมนะครับมีห้องพิเศษให้ด้วยนะครับนี่ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีฮะมากินได้เลยครับที่นี่ครับโอ้อันนี้ทำอะไรกินเนี่ยอันนี้ กินดิบครับ กินดิบเลยบ่ ครับ อันนี้คือจูใช่ไหม ครับ อันนี้คือปิง โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหผู้ชมครับ ปิงทะเลนี่ตายหรือยังนี่ เนี่ยครับ ยังบ่ตาย มาจากเกาหลี เกาหลีด้วยนะไม่ต้องไปถึงเกาหลีครับผู้ชมครับนี่มาที่สุขุมวิทซอย 12 นี่แหละครับโคเรียทาวน์นะครับร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะพี่ โจบางนาจีครับ โจบังนาจิเกาหลีนี่ก็จะมีเครื่องเคียงเยอะมากครับผู้ชม มาแล้วครับ เครื่องเคียง อันนี้ก็จะเป็นมันเนาะ เหมือนสลัด สลัดก็จะเป็นปลาเล็กปลาน้อย ผักดอง อะไรพวกนี้ มีกิมจิ เรายังไม่ได้สั่งออเดอร์นะ ยัง เบิ้งไวได้ซุปมันมากินไอ้ปิ้งย่างเกาหลีมันจะเป็นที่กันก่อนตั้งแต่ตะเกียบช้อนให้ดูเลยว่าทุกอย่างเกาหลีหมดอ่ะมาชิมเครื่องเคียงกันหน่อยนะกิมจิอย่างนี้ครับก็คล้ายๆสมพักบานเท่าพี่น้องนี่ปลาเล็กปลาน้อยมันจะเหมือนออเดอร์บ้านเราหวานๆเผ็ดๆเล็กเค็มๆมันหวานเผ็ดๆนี่คืออะไร ก็เหมือนผักดองนะว่า สาหร่ายคล้ายๆกิมจิเลยแต่เป็นผักบุ้งมั้งเดี๋ยวเรามาดูเมนูนะครับว่าจะสั่งอะไร อันนี้คืออะไรพี่ ไอ้นี่ปิงทะเล ปิงทะเล 1,000 บาท ได้3ตัวเหรอ 4 ตัว กินสดๆเลยใช่ไหมแล้วก็จูเหรอ ก็เหมือนกัน จับมาในเซ็ต รว เดี ม ยว กั กัน น ได้ไหมอ่ะ เอาครึ่งๆได้ เอานี่แหละฮะ เราต้องลองจูกับปลิงทะเล เราสั่งเลยฮะ นี่นำเข้ามาจากเกาหลีเลยใช่ไหมพี่ ครับ โอ้ยกินโบว์ดอกตัวเดียวก็ได้อุ้ยกินอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยจะเค็มหน่อยนะผู้ชมโอ้โหดูจูขอจับหน่อยเหมือนมากอ่ะเฮ้ย เหมือนมากนะพี่นะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะฮะคนอะไรเป็นคนจังหวัดไหน คนครับ อุบลบ่โอ้แขกว่าสิหลายช่วงใด หนาฝน หน้าฝนเนาะใครเห็นบ่น่ะ ครับ กินได้อยู่บ่ กินได้ครับ อุ้ยโอ้ซาซิมิปิงทะเลครับมาดูจูนะครับผู้ชมโอ้ยนึกถึงภาพตอนนั้นเลยผู้ชม ตอนโดนตัดเลยพี่น้องอุ้ยโอ้ยว้าวอ่ะเราเห็นวิธีการทำแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูวิธีการทานว่าจะเป็นยังไงนะเพราะไม่เคยกินนะฮะชาตินี้ต้องลองครับ กินยังไงครับน้อง กินน้ำจิ้มมีอยู่ไหมครับภาษาในมันน้ำจิ้มแบบนี้ กินกับงานี่นะครับ ผม มันไม่น้ำจิ้มขมบอกว่า มาแล้วครับ จูทะเลแล้วก็ปิงทะเลครั้งแรกในชีวิตกินดิบๆสดๆน้ำจิ้มก็ไม่มีด้วยอ่ะลองมั้งยังไงมาแล้วลองชิมน้ำจิ้มก่อนนะครับโอ้นี่มันอันนี้น้ำมันงาส่วนอันนี้เป็นซอสเกาหลี พิสดารปิ้งน่ากลัวมากกว่าน่ากินนะ มา
เคี้ยวกึดกึดกึด คาวไหมรสชาติเป็นไง มันรู้สึกเหมือนไม่มีรสชาติปิงทะเลครับเป็นเค็มๆนิดๆเหมือนไม่มีรสชาติโอ้ยเห็นตัวนี้เร็ว ไม่อยากจะกล้ากินเลยเสียวตอนนี้เขาตัดตอนในครัวนะฮะตัดปุ๊บเลือดออกเลยเหมือนกันนั่นเลยโอ้กินนางฮัมจากของเลยพี่น้องลองเบิ่งกันนะเอามาแล้วเว้ยจูเหมือนเขากินแบบกิน30 กีบหรือว่าสบายนางอะแต่ตรงนี้มันจะมีเมือกแต่สบายนางมันไม่มีเมือกมันจะกรึบรสชาติไม่มีครับไม่มีรสชาติ เสียงเคี้ยวดัง ได้ยินเสียงไหมจุดได้ยินเสียงไหม ได้ยินแสดงว่ามันกรอบมาก ลองดู โน กินแล้วแต่ผมว่าถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดน่าจะอร่อยหรือว่ามีซอสแบบซอสเกาหลีเขาเรียกว่าซอสดำๆเขาเรียกว่าอะไร โชยุ โชยุขีบงาดพี่น้อง นี่ไงแค่นี่ไอ้วาซาบิจิ้มเข้าไป เมือก มันลื่นเดี๋ยวญาติใช้มือนะผู้ชมเพราะว่าตะเกียบมันไม่อยู่รสชาติก็แปลกอยู่นะเหมือน แต่ได้ข่าวว่าไม่ได้มีตลอดต้องแบบ ต้องจองนะผู้ชม เป็นช่วง เป็นช่วงฤดูของเขาไม่มีรสชาติ คนเกาหลีเขากินดิบปิ้ง เนาะ ครับผม เขากินยังไงนะ เหมือนเนี่ย ใส่ยังไง นี่น้ำจิ้มไม่เป็นตัว จิ้มอันนี้นะแต่อันนี้ แล้ว เป็นจิ้ม แฮซานนี่เป็นน้ำจิ้มนี่ อ๋อปิ้งเป็นอันนี้ ครับผมแล้ว ส่วนอันนี้ เกม เป็นอันนี้น้ำมัน น้ำมัน เจียวกินกับมันนี่ส่วนปิงกินอันนี้ อ่า ส่วนมากเขาจะกินดิบ ส่วนมากเขาจะกินสดๆแบบนี้ ต้มแล้วมันจะแข็งหรือเปล่า เนี่ยซุปมาให้แบบซุปแบบเกาหลีนี่ซุปอร่อยน้ำซุปโดนอันเนี้ย กินหมดไหม น่าจะไม่หมดครับแต่ถ้ามีน้ำจิ้มขมเนี่ยไม่แน่ก็ใช้ได้นะผู้ชมใช้ได้อร่อยก็แต่คนชอบอ่ะแต่เรายังไม่ชินเฉยๆเหมื่อนกับเรากินเนื้อดิบถ้าเราชินมันก็ได้รสชาติความอร่อยแต่นี้มันดีตรงมันสดมันจะมีความหวานด้วยนิดนึง แต่จริงๆโชคดีมากที่มาแล้วเจอนะ เพราะว่าเขาบางคนมาก็ไม่เจอนะ นี่ใช่ไหม ใช่ มันมีอยู่ตลอดไหมน้อง ตลอดครับ อ้าววินค 1,000 บาท2 อย่างนี่1,000 บาทก็เอา2 อย่างรวมกันเอาละครับผู้ชมครับมาเกาหลีทาวน์หรือว่าโคเรียทาวน์ทั้งทีครับต้องไปทานเนื้อย่างเกาหลีเดี๋ยวเราจะพาไปอีกร้านหนึ่งอันนี้เป็นร้านจูแล้วก็ร้านอาหารทะเลเดี๋ยวไปดูว่าเกาหลีแท้ๆเขากินกันยังไง ที่เรากินทุกวันนี้มันเป็นเนื้อย่างเกาหลีจริงหรือเปล่าไปเบิ่งกันครับ ชื่อร้านดูเรนะครับนี่เป็น2 ชั้นนะผู้ชมมี 2 ชั้นบนกับชั้นล่างแล้วก็บรรยากาศในร้านเมนูก็จะเป็นอย่างนี้ฮะแค่ง่ายๆเลยไม่มาเป็นชิ้นเหมือนบ้านเราเลยนะ เขามีทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่ แนะนำมาไหนบ้างพี่ พี่ทานเนื้อหรือว่าหมูคะ ผสมกันได้ไหม ได้ นิดเดียว แต่ถ้าเนื้อนิยมสุดก็จะเป็นพวกคาราบี้ส่วนหมูที่นิยมก็จะเป็นพวกหมูหมักและไม่สามชั้นตอนนี้ ลองดู เอาเป็นหมู1กับเนื้อ1ก่อนนะคะ ได้โอ้ยมาแล้วผู้ชมครับ อันนี้เครื่องเคียงดูนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อย่างนะครับเฉพาะเครื่องเคียงนะผู้ชมเบิ่งเอาเด้อมันคือบันเฮาบอกพี่น้อง บันเฮานี่น้ำจิ้มแบบนี้วะอันนี้มาแล้วอันนี้คือ อันนี้เป็นหมู3ชั้นค่ะ หมู3 ชั้นนะ ใช่ค่ะ เทียมเผ็ด ผู้ชมครับสรุปแล้วเหมือนไหมฮะเหมือนเนื้อย่างเกาหลีที่เราไปกินแถวบ้านเราเลยบางคนละอย่างกันได้พี่น้องบ้านเฮาสีซอยมาอย่างดีเลือกเอาไว้บ่อันนี้ของแท้เพื่อนสิเฮ็ดแบบนี้3 ชั้นอันนี้คือเนื้อครับเนื้อมาแล้วจานนี้600ผู้ชม กิมจิให้นะคะ มีพวกกิมจิด้วยฮะโอ้แล้วก็ที่ขายก็ได้คือผักตัวนี้ครับเวลาเราไปกินซาชิมิมีใบตัวนี้แขกจะเยอะช่วงไหนพี่ รอบเย็นค่ะ ตอนเย็นเนาะ ใช่ค่ะสุกร์เสาร์อาทิตย์มีทั้งวันนะคะ อ๋อส่วนมากจะเป็นคนไทยหรือเกาหลี คนไทยค่ะช่วงนี้คนไทยเข้าเยอะมาก เรามาดูสาธิตวิธีการห่อดูนะครับผู้ชมนี่ดูพี่เขาทำให้ดู ใส่หอมดองนิดนึง หอมดอง หัวจะเท้าดอง หัวไชเท้า
ส่วนหมูเราชอบแบบไหนเราชอบเผ็ดไม่เผ็ดถ้าบางคนชอบเกลือน้ำมันงาก็จะเป็นตัวนี้ น้ำมันงาก ระเทียม เจียวเจียว แล้วก็ผักที่เราอยากไปเผ็ดค่ะ อ๋อนี่เสร็จแล้วไงกลมกล่อมอันนี้ก่อนนะครับในหัวจะเท้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใส่นี่เหรอน้ำมันงาก็จิ้มนี้ปั๊บมันหอมเนาะ ใช่ มันก็ครบรสชาติ เข้ากันอ่ะ กลมกล่อมเข้ากันกับเกลือกับหมูช้ำๆก็จะแบบเข้ากันได้ดีมากหอมด้วยชิมหน่อยว่าเป็นผมก็เคยไปกินอยู่เกาหลีแต่ว่าสิ่นตอนหนึงน่ะเกือบ2,000อย่างพี่น้องแต่ว่าเนื้อก็เจ้าดีเป็นเนื้อที่กินแล้วมันไม่หยาบนะมันปล่อย ค่อยถึงเลย มันไม่หยาบอร่อย ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ ดูเลยค่ะ ดูเรนะครับนี่เข้าทางตรงเลยครับผู้ชมไม่ต้องอ้อมครับอ้อมก่อนเรามาดูเนื้อกันนะฮะเมนูถ้าส่วนมากเขามาทานก็เป็นเมนูย่างนี่ใช่ไหมครับ ปิ้งย่างแล้วก็จะพวกซุปกิมจิพวกข้าวยำเกาหลีบิบิมบับพวกเนี้ยค่ะหรือไม่มีพวกบะหมี่ซอสดำอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีซอสด แต่ส่วนมากถ้าทำปิ้งย่างจะอร่อยกว่า เพราะว่าจะแบบห่อหลายๆอย่าง ำอะไรนะพี่ถ้าเนื้อ ถ้าเนื้อแบบไม่ทานห่อเหมือนไม่ชอบผักใช่ไหมคะ เหมื ก็ อน แต่งแค่หัวจะเท้าหอมแล้วก็อันนี้นิดเดียวก็พอแล้วค่ะ พอเนื้อสุกแล้วเขาก็จะเอาออกโอ้โหใครไม่เคยลองกินเนื้อแบบเกาหลีต้องมานะ เนื้อเป็นไง เนื้อมันแบบมันไม่เหนียวสมมันละลายมันเคี้ยวง่าย ก็เนื้อกับหมู มันอร่อยคนละแบบอยู่ที่การห่อด้วยผักมันหอมไงครับ เครื่องเคียงเขาก็อร่อย ใส่เครื่องเคียงใส่กิมจิเข้าไปเนี่ย มันแบบมันเหมือนมันเข้ากันนะกิมจิจริงๆของเกาหลีนะเขาก็จะไม่แบบไม่ได้เน้นรสชาติหวานนะคะก็จะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวนิดๆเค็มๆหน่อยๆนัว เอาละครับนี่อีกคลิปหนึ่งนะครับในบรรยากาศมาเกาหลีโซน หรือว่าโคเรียทาวน์อยู่แถวสุขุมวิท 12 นะครับ ถ้าไม่มีเวลาบินไปต่างประเทศที่เกาหลีอยากไปทานอาหารเกาหลีที่โน่น ถ้าไม่มีเวลาไปหรือเครื่องบินแพงก็มากินที่นี่ได้ เหมือนอยู่เกาหลีเลยครับทั้งบรรยากาศในร้านแล้วก็วัตถุดิบนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆแฟนๆที่ติดตามชมนะครับสแตนแดกต่างเดี๋ยวผมมีเสื้อมาฝากนะครับเสื้อเสร็จแล้วล่ะเดี๋ยวใครอยากได้เสื้อสแตนแดกต่างจะส่งไปให้จะบอกกติกานะครับเทปหน้านะเทปนี้อย่าเพิ่งไปก็ได้ครับพี่น้องได้สวัสดีครับ